สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่เทสเอกมัยนะครับซึ่งจะพาทุกท่านมาดูไนท์คลับนะครับที่ติดตั้งระบบอดัมสันแบบ Full System ซึ่งเป็นที่แรกของเมืองไทยนะครับที่ใช้ระบบอดัมสันสำหรับไนท์คลับนะครับและระบบข้างในจะเป็นยังไงที่เราติดตั้งไปนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูกันเลยไป Today we reviewing the first club done with Adamson in Thailand. Finally, yeah. Well, it take a little bit to get it done, but well, I think it's a great result. So we are at Taste Club. It's located in the center of Bangkok, in Eka Mai. So the concept of this club was the ownership wanted to have hip hop oriented club. So therefore they couldn't afford to use a non-branded sound system. So as you can imagine, they were checking the usual options, but for certain reasons that probably if you have listened Adamson before, you will know, they decided to choose Adamson. Basically, I believe the reasons were sound quality. They say they never heard a subwoofer with such impact as the 219s. We actually ran a demo for them. I think they were comparing several brands, as I mentioned before, and yeah, they were very impressed with the sound quality and the sound result of Adamson. As I said, especially that impact. การออกแบบระบบของคลับนี้นะครับซึ่งเป็นคลับขนาดกลางค่อนข้างจะมีคนเข้าแน่นพอสมควรนะครับซิสเต็มที่เราออกแบบนะครับมี IS10P 2 ใบเป็นเมนนะครับคู่กับซับ IS219 อีก2 ใบนะครับซึ่งสาเหตุที่เราเลือกใช้ IS Series นะครับตัวเมนจะเป็น IS10P เนาะจำนวน2 ใบซึ่งตัวนี้มีการวางดอกลำโพงแบบ Dipole Pattern นะครับจะช่วยสามารถให้รีดเสียงพวกย่าน Mid Low เนี่ยให้ไปพุ่งไปข้างหน้ามากขึ้นเหมาะกับการติดตั้งในคลับในห้องนะครับซึ่งจะลดเสียงสะท้อนด้านหลังตูบและเสียงที่จะไปสะท้อนกำแพงได้เยอะพอสมควรนะครับเราวางซับไว้แค่จุดเดียวนะครับการที่เราเลือกซับวูฟเฟอร์นะครับวางไว้ที่เซนเตอร์เราต้องคำนวณถึงกำลังแล้วก็ Impact ของมิวสิกต่างๆที่จะมาเปิดในคลับนะครับซึ่งเลือกตัว IS 219มาเพื่อที่จะรองรับ Impact เหล่านี้แล้วก็ Headroom เขาสามารถไปได้เยอะเลยครับสำหรับระบบที่เราเลือกใช้นะครับในการออกแบบอ้างอิงจาก Simulation นะครับตัวลำโพงเมนคู่หน้านะครับที่เราเลือกใช้เป็น IS10P ใช้มุมกระจายที่กว้างหน่อยก็คือ100 คูณ 50นะครับมุมด้านกว้างจะ100ทำให้สามารถใช้คู่เมนแค่ข้างละตัวก็สามารถทำมุมกระจาย coverage ด้านข้างได้แล้วนะครับดีเลย์เราเลือกใช้ IS7P นะครับก็คือรูปทรงเหมือนกันขนาดดอกเล็กหน่อยนะครับเป็นดอก 7 นิ้วนะครับทำให้มีคาแรคเตอร์เดียวกันแล้วก็แต่กำลังจะน้อยกว่าก็เหมาะสำหรับการใช้ทำดีเลย์นะครับDJ Monitor เราก็ยังใช้ของ Adamson เหมือนกันนะครับเป็น Point 8 หรือ P8 ก็เป็น Point Source ที่มีคาแรคเตอร์ของ Adamson ที่อยู่ครบถ้วนเลยทีเดียวนะครับนอกจากนี้ฟิลที่อยู่ตาม VIP Zone นะครับเราก็ใช้ Point 8 เหมือนกันครับชี้ไปที่จุดที่นั่งจะมีAllen & Heath ASM 16 นะครับเป็นแกนกลางแมทริกนะครับแล้วก็ใช้ส่งสัญญาณไปที่ Amplifier Lab Coupen นะครับใช้แอม3ตัวหนึ่งขับคู่เมนอีกตัวหนึ่งขับดีเลย์แล้วก็ฟิลนะครับอีกตัวหนึ่งขับสับนะครับจะมีตัว SQ5 นะครับมาเผื่อไว้ในอนาคตในกรณีที่แบบมี DJ เข้ามาหรือว่ามีการไลฟ์สดนะครับก็คือเราจะสามารถใช้ตัว SQ5 ปรับเสียงได้หรือทำบอร์ดแคสอะไรก็ได้นะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับอยากลองฟังเสียงอดัมสันที่เป็นไนท์คลับนะครับก็สามารถมาได้ที่เทสเอกมัยนะครับซึ่ง
ระบบเสียงนี้นะครับมีความโปรเฟชชั่นอลแล้วก็มีความลิเนียร์สูงมากรับรองว่าทุกท่านไม่ผิดหวังนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปที่ไหนนะครับเดี๋ยวรอติดตามตอนต่อไปนะครับบ๊ายบายฟิว